ในสมัยก่อนนั้นการจีบสาวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของหนุ่มๆมากบางทีรักสาวชอบสาวอยากได้มากๆการเล่นของเล่นวิชาจึงเกิดขึ้นในสมัยนั้นการใส่เสน่ห์เล่ห์กลนั้นมีจริงและออกจะเข้มขลังด้วยแต่ส่วนใหญ่เกือบ100%เลยครับเมื่อใส่ของกันแล้วก็อยู่กินกันจนชั่วชีวิตไม่ได้ใส่เล่นๆหวังสนุกแต่ทุกขนาดเหมือนในสมัยนี้นะครับท่านผู้เฒ่าเล่าว่าในหมู่บ้านของท่านแต่ก่อนมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อทิมหนุ่มทิมเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายบ้านเขามีน้องสาวสุดสวยอยู่2 คนชื่อทาและทิพย์บ้านของทิมค่อนข้างจะร่ำรวยกว่าใครๆในหมู่บ้านนี้ทิมและน้องๆจึงเป็นที่หมายตาของสาวๆและหนุ่มๆในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างมากแต่ว่าทิมนั้นไม่ได้มองหญิงอื่นใดในหมู่บ้านนอกจากดาวลูกสาวของตระกูลพ่อค้าใหญ่ตระกูลของดาวเป็นพ่อค้าพ่อขายมานานฐานะของเธอจึงไม่ได้น้อยหน้าบ้านของทิมเลยออกจะมีเงินมีทองมากมายก่ายกองกว่าเขาซะอีกแถมน้องดาวนี้ก็สวยราวกับดาวเดือนสมชื่อเลยครับดังนั้นหนุ่มทิมจึงหมายตาหมายใจเอาไว้เป็นเนื้อเป็นคู่ของตัวเองให้ได้แต่จนแล้วจนรอดหนุ่มทิมก็ไม่สามารถที่จะจีบน้องดาวได้สำเร็จสักทีแถมมีพวกข้าราชการในเมืองเข้ามาจีบน้องดาวกันไม่ขาดสายยังกระสายน้ำเลยก็ว่าได้เพราะความงามของเธอนั้นเรื่องลือและบือไกลฉุดรั้งไม่อยู่เลยทีเดียวหนุ่มทิมก็กลุ้มอกกลุ้มใจจะต้องหาวิธีให้น้องดาวมารักเขาให้ได้เมื่อมิได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องจัดการด้วยคาถาละวะหนุ่มทิมนั่งคิดอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อน้องสาวแสนสวยของเขา2 คนพูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่ามานั่งเพ้อฝันถึงน้องดาวอะไรอยู่นี่พี่ไม่ทำการทำงานหรือไงหนุ่มทิมมองหน้าน้องสาวทั้ง2ของเขาแล้วก็บรรจงมะเงกเข้าที่หัว2 สาวทันทีอีน้องบ้าถ้าข้าช็อกตายไปใครจะสืบนามสกุลให้พ่อพูดจบก็ยกมือขึ้นหมายจะเบิ้ลอีกคนละที2 ทีแต่น้องสาวทั้ง2ก็วิ่งจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เหมือนเย้ยหยันหัวใจไอ้ทิมยิ่งนักวันต่อมาไอ้ทิมได้ไปปรึกษาลุงหมอซึ่งเป็นหมอผีเรื่องชื่อเรืองอาคมของหมู่บ้านไม่ว่าจะไล่หรือเรียกที่สำคัญน้ำมันพรายของแกนั้นพูดได้ว่าเด็ดสุดๆ101 ย่านน้ำของแกไม่แพ้ใครลุงหมอถามไอ้ทิมขึ้นว่ามึงแน่ใจนะว่ารักจริงถ้ามึงรักจริงกูจะช่วยเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวของเข้าตัวมึงตายกูไม่รู้ด้วยนะไอ้ทิมยืนยันว่ารักจริงๆไม่ติงนางอย่างแน่นอนครับเมื่อมันยืนยันดังนั้นลุงหมอจึงเอาน้ำมันพรายให้มันไปใช้รับรองทีเดียวได้เมียสมใจแน่ลุงหมอเอาขวดน้ำมันเล็กยื่นให้มันแต่เมื่อมันมองที่ขวดน้ำมันเล็กๆนั้นมันก็มองหน้าลุงหมอแล้วบอกว่าทำไมขวดมันเล็กจังนะลุงหมอผมอยากได้เยอะมากกว่านี้เผื่อเหลือเผื่อขาดจ่ายเท่าไหร่ผมยอมทั้งนั้นไอ้ทิมกลับบ้านไปพร้อมกับขวดแม่โขงกลมข้างในมีน้ำมันสีเหลืองๆอยู่เกือบครึ่งขวดมันถือขวดน้ำมันกอดเอาไว้ในอกและคิดไปว่ายังไงน้องดาวก็หนีมันไม่พ้นแน่ๆอย่างที่เขาเรียกว่าสวยๆอย่างน้องดาวต้องคู่กับสุดหล่ออย่างข้ามันคิดและยิ้มออกมาอย่างผู้มีชัยบางท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำมันพรายอะไรจะเยอะขนาดนั้นคนในสมัยก่อนจริงๆเวลาจะทำน้ำมันพรายทำไว้เป็นโอ่งเป็นไหเลยนะครับเขาจะใช้วิธีเอาน้ำมันหอมน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันที่เป็นมงคลทั้งหลาย
มาทำตามกรรมวิธี แล้วก็เอาหัวเชื้อน้ำมันพรายที่หามาได้น้อยนิดหยดลงไป3 หยด5 หยด7 หยดหรือ9 หยดตามแต่ว่าครูของใครก็ของใครแต่ความขลังนั้นการันตีได้เลยครับแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวว่าจะต้องรักจริงหวังแต่งเท่านั้นหมอผีเก่าๆจึงจะยอมทำให้ห้ามเล่นๆเด็ดขาดครับคุณธรรมประจำใจของหมอผีสมัยนั้นยังมีมากกว่าเงินทองไม่อย่างนั้นคาถาอาคมจะเข้มขลังได้อย่างไรใช่ไหมครับเมื่อไอ้ทิมมาถึงบ้านมันก็เอาขวดน้ำมันพรายขวดใหญ่ที่มันได้มาตั้งไว้ข้างเสาเรือนหน้าห้องนอนของมันแล้วก็รีบลงไปหยิบผ้าขาวม้าที่ตากไว้ข้างตุ่มเพื่อจะอาบน้ำแต่งตัวไปหาสาวดาวและทำตามแผนการที่มันคิดไว้เมื่อมันอาบน้ำเสร็จมันก็เดินขึ้นบันไดบ้านมายังไม่ถึงบนบ้านเลยน้องสาว2 คนของมันก็วิ่งออกมาจากครัวไฟทำท่าเหมือนจะอ้วกอ้ากออกมาหน้าตาผะอืดผะอมแล้วก็ร้องบอกพี่ชายของตัวเองว่าพี่ทิมไปเอาน้ำมันหมูอะไรมาเนี่ยทำไมมันถึงได้มีกลิ่นเหมือนยังกระสบขนาดนี้เมื่อไอ้ทิมได้ยินมันก็รีบถามออกไปอย่างรวดเร็วว่าพวกแกเอาน้ำมันข้าไปทำอะไรก็น้ำมันหมูในครัวหมดพวกฉันเห็นน้ำมันขวดนี้ตั้งอยู่ก็เลยเอาไปทอดปลาน่ะสิพอน้ำมันเดือดเอาปลาลงไปทอดกลิ่นเหม็นออกมายังกับหมาเน่าพี่เขาไปดูสิไอ้ทิมรีบวิ่งเข้าไปในครัวหน้าตาตื่นตระหนกเมื่อเข้าไปในครัวมันก็เห็นกระทะตั้งไฟเดือดปุดๆปลานิลทอดไหม้ดำเกรียมมันตกใจสุดขีดรีบเอาผ้าหยิบหูกระทะสาดน้ำมันกับปลาไหม้ทอดนั้นลงไปที่ขี้สีกของบ้านทันทีขออธิบายอีกนิดนะครับขี้สีกที่คนอีสานเรียกกันนั้นคือบริเวณที่อยู่ใต้ถุนชานที่เอาโอ่งน้ำอุน้ำตั้งไว้น้ำที่ใช้จะไหลลงชานบ้านเพราะเรือนชานสมัยก่อนทำจากไม้เวลาล้างถ้วยจานหรือล้างเท้าน้ำก็จะไหลลงไปตามร่องไม้น้ำที่ไหลลงมาตรงใต้ถุนชานนี้แหละเรียกว่าขี้สีกและขี้สีกนี่แหละคนมีของมีคาถาอาคมจะรอดจะผ่านไม่ได้เลยครับอาจจะทำให้คาถาอาคมเสื่อมเลยก็เป็นได้ดังนั้นเมื่อไอ้ทิมสาดน้ำมันพรายเดือดนี้ลงไปในขี้สีกไอ้ทิมก็พูดกับน้องสาวของมันทั้ง2 คนว่าน้ำมันเสน่ห์กูจะตายมั้ยเนี่ยเมื่อไอ้ทิมพูดจบทั้ง3ก็เหมือนได้ยินเสียงครวญครางและเสียงพูดแต่ทั้ง3พี่น้องได้ยินแว่วๆเท่านั้นฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรแต่ถ้าพวกมันมีญาณหรือเป็นพวกหมอผีเข้มขลังวิชา3พี่น้องก็จะได้ยินว่าพวกมึงไม่ตายหรอกไอ้เบี้ยกูนี่สิเขาให้เอากูมาทำเสน่ห์ให้คนหลงรักเสือกเอากูมาทอดในน้ำมันร้อนๆกูดำเป็นตอตะโกแล้วแต่เทกูลงมาขี้สีบ้านมึงอีกกูมีข้อหาตายรอบ2ก็บุญเท่าไหร่แล้วเมื่อผีสาวตายโหงที่อยู่ในน้ำมันพรายพูดจบก็รีบล่องลอยกลับไปหาลุงหมออย่างรวดเร็วทั้ง3พี่น้องรู้แต่เพียงว่ามีลมพัดผ่านออกไปจากขี้สีกอย่างแรงแต่ก็คิดว่าคงเป็นแค่ลมที่พัดมาตามปกติเท่านั้นครับที่บ้านของลุงหมอมีหญิงสาวนางหนึ่งนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่และมีลุงหมอปลอบอยู่ข้างๆเอานะไม่เป็นไรหรอกอย่าไปถือสามันเลยพรุ่งนี้ข้าจะเอาไก่ตัวใหญ่ๆเส้นให้แกกินเองไม่เป็นไรได้ไงลองมาถูกทอดแบบข้าบ้างสิลุงหมอจะได้รู้พูดจบพลายสาวก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาอย่างน่าสงสารลุงหมอไอ้ทิมวิ่งกระหืดหอบมาหาลุงหมอแล้วรีบก้าวเท้าขึ้น
บันไดเรือนอย่างรวดเร็วเมื่อขึ้นมาถึงบนบ้านก็เห็นลุงหมอนั่งขัดสมาธิอยู่พร้อมยกมือขึ้นห้ามมันก่อนที่มันจะพูดอะไรออกมาเอาละข้ารู้แล้วอ้าวข้าเตรียมไว้ให้ใหม่แล้วคราวนี้อย่าพลาดอีกล่ะหล่อแต่โง่แบบนี้จะมีเมียกับเขาไม่ดีลุงหมอพูดขึ้นอ้าวลุงทำไมพูดอวยพรฉันไกลๆแบบนี้ล่ะไอ้ทิมพูดพร้อมกับมองหน้าลุงหมอแบบตัดพ้อต่อว่าเอาหน้าข้าก็พูดไปงั้นแหละเอาไปคราวนี้เก็บรักษาให้ดีนะทำให้สำเร็จจะได้มีเมียกับเขาสักทีไอ้ทิมยกมือไหว้ออกมายื่นมือมารับขวดแม่โขงน้ำมันพรายนั้นด้วยใจที่มีหวังแต่ก่อนที่มันจะเดินลงเรือนลุงหมอไปมันก็ได้ยินเสียงลุงหมอพูดขึ้นว่าต้องจ่ายค่าครูเพิ่มเท่าเดิมนะมึงไอ้ทิมหันหน้ามามองคอนนิดๆแล้วก็พูดขึ้นว่ารู้แล้วนะเดี๋ยวฉันเอามาให้พูดจบมันก็จำอ้าวเดินจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงบ้านมันก็เอาขวดน้ำมันพรายขวดใหญ่ของมันเข้าไปเก็บไว้ในห้องนอนของมันทันทีกะว่าพรุ่งนี้จะต้องออกไปดักน้องดาวตอน 8-9 โมงตอนที่เธอเดินกลับจากวัดแยกจากเพื่อนๆเดินกลับบ้านคนเดียวน้องดาวหนีเงื้อมมือไอ้ทิมคนนี้ไปไม่ได้หรอกคืนนี้ไอ้ทิมนอนหลับฝันดีตลอดคืน 8 โมงกว่าไอ้ทิมก็แต่งตัวอย่างหล่อถือขวดน้ำมันพรายขวดใหญ่ของมันลงจากบ้านไปทันทีก่อนที่มันจะได้เดินออกพ้นจากเขตรั้วบ้านน้องสาวแสนสวย2 คนของมันก็ทักขึ้นว่าพี่ทิมจะไปไหนมันถึงกับสะดุ้งโหยงเพราะตกใจอีน้องบ้า2 คนนี่ไอ้ทิมพูดขึ้นแล้วทาก็พูดขึ้นว่าอย่าบอกนะว่าพี่จะเอาน้ำมันมนนี้ไปใช้กับพี่ดาวไอ้ทิมมองหน้าน้องสาวแล้วทาก็พูดต่อไปว่าพี่จะถือไปทั้งขวดนี่เหรอแล้วจะใช้ทันเหรอพี่โง่เอ้ยทาพูดเยาะเย้ยพี่ชายแล้วเมื่อไหร่เราจะได้พี่สะใภ้ล่ะเนี่ยพี่โง่ขนาดนี้ทิพย์พูดเสริมขึ้นทิมมองหน้าน้องสาวทั้ง2 คนแล้วก็คิดตามจริงว่ะแล้วจะทำยังไงดีวะคิดไม่ออกละสิทิพย์พูดขึ้นแล้วก็พูดต่อไปว่าพี่ก็เอาขันน้ำเล็กๆมาเทน้ำมันมนนี่ใส่แล้วก็ถือไปสิพี่จะใช้จะสะบัดอะไรมันจะได้ง่ายๆหน่อยคนสมัยแต่ก่อนเรียกน้ำมันพรายว่าน้ำมันมนหรือบางทีก็เรียกยาเสน่ห์นะครับอันที่จริงก็น้ำมันพรายนั่นแหละครับทิมคิดตามแล้วก็เห็นด้วยจัดการตามที่น้องสาวบอกทันทีไม่นานทิมก็มายืนดักรอดาวอยู่ทางกลับบ้านของดาวเขายืนรออยู่นานก็ไม่เห็นดาวเดินมาสักทีทางที่ดาวน่าจะผ่านมาทางนี้ได้แล้วขณะที่เขากำลังถือขันใบเล็กๆชะแงมองทางที่คิดว่าดาวจะเดินมาทิมก็ต้องตกใจหัวใจแทบวายเมื่อมีเสียงหวานๆของผู้หญิงนางหนึ่งดังขึ้นมาข้างหลังของเขาเมื่อเขาหันมามองทิมก็ต้องอุทานออกมาเบาๆว่าดาวที่แท้ดาวกลับมาถึงบ้านตั้งนานแล้วมองเห็นทิมทำลับๆล่อๆอยู่ก็เลยเดินออกมาถามดาวมองดูขันน้ำใบเล็กๆที่ใส่อะไรเป็นน้ำสีน้ำตาลเข้มๆอยู่ก็ถามขึ้นว่าพี่ทิมเอาน้ำผึ้งมาทำอะไรหรือจ๊ะขอฉันชิมหน่อยได้ไหมพูดจบดาวก็ยื่นมือมาหมายจะจับเอาขันน้ำเล็กๆในมือของทิมไปดื่มกินเพราะคิดว่าเป็นน้ำผึ้งทิมรีบชักมือถือขันน้ำใบเล็กๆนั้นออกทันทีพร้อมกับยกขึ้นดื่มเองดังเอือกเหมือนคนหิวกระหายน้ำยังไงอย่างนั้น
เมื่อดื่มน้ำมันมนของมันหมดแล้วมันก็ทำเป็นยิ้มแย่ๆบอกดาวไปว่าไม่ใช่น้ำผึ้งหรอกจ้ะยาแก้ไข้ฉันเองมันแก้ตัวเป็นน้ำขุ่นๆที่มันไม่ให้ดาวดื่มกินก็เพราะมันกลัวว่าดาวคนที่มันรักจะเป็นอะไรก็เลยดื่มกินซะเองด้วยความตกใจและคิดอะไรไม่ออกครับเมื่อมันดื่มกินน้ำมันมนหมดขันใบเล็กนั้นขณะที่น้ำมันมนไหลผ่านลำคอของมันลงไปสู่กระเพาะไอ้ทิมเหมือนได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องกรี๊ดกรี๊ดอย่างขัดอกขัดใจและแค้นเคืองอย่างสุดขีดมีนานท้องไส้ของมันก็ปั่นป่วนจะอ้วกก็ไม่อ้วกจะปวดท้องเข้าห้องน้ำก็เหมือนกึ่งมันรีบบอกดาวว่ามันมีธุระที่บ้านแล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านไปทันทีเมื่อมันมาถึงบ้านมันก็เข้าห้องส้วมปลดปล่อยทุกข์ของมันลงโถส้วมจนหมดไส้หมดพุงถ้ามันมียานอย่างรู้หรือหมอผีเข้มขลังวิชาแบบว่ามันก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนอยู่ในโถส้วมที่มันขับถ่ายลงไปไม่นานก็มีลมพัดออกมาจากโถส้วมนั้นลอยหายไปซึ่งไอ้ทีมก็คิดว่าคงเป็นแค่ลมพัดปกติธรรมดาเท่านั้นครับที่บ้านของลุงหมอหญิงสาวนางหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นทำท่าทางผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วกและร้องโวยวายลุงหมอบอกว่าไอ้ผู้ชายโง่นั่นลุงหมอไปหามันพลายของคนอื่นไปให้มันเถอะพลายอย่างข้าทนกับมันไม่ไหวแล้วถ้าลุงหมอไม่ห้ามไว้ข้าจะจับมันหักคอจิ้มน้ำพริกไปแล้วไอ้โง่ทึมทุยนั่นพูดจบร้องไห้สะดิดสะดิ้งอย่างขัดใจเหลือประมาณแล้วลุงหมอก็ปลอบใจไปว่าพรุ่งนี้หัวหมูกับไก่ต้มเลยละกันโอเคเปล่าพลายสาวชำเลืองมองหน้าลุงหมอเหมือนจะยิ้มในหน้าออกมาน้อยๆทำสะบัดสะบิ้งแล้วก็หายวับไปไม่นานไอ้ทิมก็มาที่บ้านลุงหมออีกทำหน้าทำตาแบบสำนึกผิดขอให้ลุงหมอช่วยอีกพร้อมยื่นเงินห่อใหญ่ให้ลุงหมอเมื่อเห็นห่อเงินก็ทำท่าพูดขึ้นว่าเอาละครั้งนี้สุดท้ายแล้วนะพลายข้ามันจะถอดใจกับผู้ชายที่โง่ทึ่มทุยอย่างเองแล้วข้าขี้เกียจไปหาน้ำมันพลายตนใหม่พลายข้าตนนี้ใจดีพูดง่ายแถมทำเสน่ห์ได้แรงถึงใจนะพูดจบก็ยื่นขวดไม่ขมขวดกลมและมีน้ำสีน้ำตาลเข้มอยู่เกือบครึ่งให้ไอ้ทิมแล้วก็พูดกับชับอีกว่าคราวนี้ถ้าไม่สำเร็จแกก็ไม่ต้องเอาหรอกเมียเมอนะไปบวชเถอะพูดจบก็ทำท่าหลับตาภาวนาอะไรของแกอยู่ปล่อยให้ทิมอยากจะยกขวดแม่โขงขวดนั้นขึ้นฟาดหัวให้รู้แล้วรู้รอดซะเลยขณะที่มันกำลังถือขวดแม่โขงน้ำมันมนก้มหน้าก้มตาเดินใจลอยถึงวันข้างหน้าว่ามันจะทำสำเร็จหรือเปล่าจะได้ดาวมาเป็นเมียของมันหรือเปล่ามันก็ต้องตกใจสะดุ้งสุดตัวจนเผลอทำขวดน้ำมันมนนั้นหลุดมือกระเด็นไปกระแทกกับหินที่อยู่ข้างหน้าแตกดังเพลงแล้วน้ำมันมนนั้นก็ไหลลงไปในกองขี้หมาที่บังเอิญมีอยู่กองหนึ่งข้างหินก้อนนั้นไอ้ทิมจ้องมองขวดน้ำมันมนที่แตกไหลลงไปราดกองขี้หมานั้นแล้วก็หันมามองสิ่งที่ทำให้มันตกใจจนเผลอทำขวดแตกสิ่งนั้นไม่ใช่ไรเลยดาวนั่นเองเธอยืนอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วเห็นไอ้ทิมเดินก้มหน้าตาลอยถือขวดแม่โขงนั้นกอดไว้กับอกเดินมือลอยเหมือนไม่ได้เอาหัวใจมาด้วยเลยเรียกขึ้นว่าพี่ทิมด้วยความกระทันหันและกำลังคิดอะไรเพลินๆจึงทำให้ทิมตกใจทำขวดลงไปแตกอย่างที่เห็นครับแต่ในสถานการณ์จริงๆตอนนั้นมันรวดเร็วมากครับ
จู่ๆก็มีควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมาจากกองขี้หมานั้นพร้อมกับเสียงร้องกรี๊ดกรี๊ดอย่างเกลี้ยวกราดปรากฏเป็นร่างสตรีนางหนึ่งหน้าตาสะสวยในชุดไทยโบราณยืนเท้าสะเอวชี้หน้าไปที่ทั้งสองคนแล้วก็พูดขึ้นว่าไอ้ผู้ชายโง่ทึ่งทุยมึงเอากูมาทำเสน่ห์ให้มึง3 รอบแล้วรอบแรกเอากูไปทอดรอบ2เอากูมุดทวารของมึงออกมาพร้อมกับอึของมึงรอบ3เอากูมาทิ้งใส่ขี้หมากูจะทนกับความบื้อเบ้ของมึงไม่ไหวแล้วไม่รู้กูจะด่ามึงยังไงเอาเป็นว่าดาวถ้ามึงไม่รักไอ้ทีมกูเอามึงตายแน่เพราะถ้าพวกมึงไม่รักกันลุงหมอก็จะเอากูตายเหมือนกันอีก3 วันถ้าพวกมึงไม่แต่งงานกันแม่จะอาละวาดให้บ้านแตกเลยพูดจบผีพรายสาวนางนั้นก็กลายเป็นควันสีดำพวยพุ่งไปที่บ้านของลุงหมอทันที3 วันหลังจากนั้นขบวนขันหมากของไอ้ทิมก็แห่ขบวนไปสู่ขอดาวและทั้งสองก็ครองคู่กันอย่างมีความสุขเรื่อยมาทิมไม่เคยลืมพรายสาวตนนั้นที่ทำให้ตนเองได้สมหวังดังใจแม้ว่าจะไม่ได้ฉายน้ำมันพรายเลยก็ตามเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าพี่ทิมนี่โง่ทึ่มทุยอย่างผีนางพรายพูดจริงๆนะลุงโง่ฟุดๆเมื่อไอ้ชาพูดจบท่านผู้เฒ่าก็มองหน้าไอ้ชาแล้วก็พูดขึ้นว่ากูก็ไม่รู้หรอกว่าโง่ทึ่มทุยอย่างเองว่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็กูนี่ละวะพี่ทิมของมึงนะผมกับไอ้ชาหันหน้าไปจ้องหน้าของแกทันทีจึงได้เห็นแววหล่อเหลาแม้ว่าจะแก่ไปบ้างแต่ก็ยังมีเค้าโครงของความหล่ออยู่ไม่น้อยเราทั้ง3 คนมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างมีความสุขเลยครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับและขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านในทุกๆวันมีแต่วันที่ดีมากๆถึงมากที่สุดทุกวันเลยนะครับ